สบายดีพี่น้องมื้อนี้เป็นวันพุธตอนเช้าเด้อสิมาเฮ็ดกาแฟบาบูให้เบิ่งอันนี้ก็บาบูโอเคอันนี้ก็ต้มน้ำให้น้ำฟุดก่อนจะค่อยเอาบาบูลงเนาะขอโทษเด้อลืมให้เบิ่งเป็นคอฟฟี่ก็เป็นคอฟฟี่ตัวนี้ของฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อใส่คอฟฟี่ของฝรั่งนี่มันแซ่บแล้วมันก็หอมมันที่ว่าคอฟฟี่แบบแท้ๆเลยโอเคก็เอาใส่เลย7ดวงลงไป7ดวงน้ำคอนเทนเนอร์ตัวนี้ซุปคอนเทนเนอร์ตัวนี้ฟูเลยกินประมาณ2 คน2-3 คนแล้วก็ให้มันหอดแล้วสิมาตองเด้อนมก็เป็นนมขุ่นเด้อพี่น้องเด้อก็ใส่นมขุ่นของอันนั้นโอเมนตัวนี้นะนมขุ่นคอนเดนซ์มิลค์จะค่อยแซ่บอันใส่น้ำตาลบ่ต้องใส่นมตัวนี้ล่ะโอเคเป็นคือกาแฟเวียดนะแต่ว่ากาแฟเวียดเป็นกาแฟฝรั่งกาแฟเวียดกาแฟลาวกาแฟไทยกาแฟเอเชียเท่านี้ล่ะโอเคมาเฮ็ดกันโอเคเป็นสิมาตองกันใส่ประมาณ5 นาทีล่ะตองใส่ตัวอันนั้นของอันนึงโอแฟชั่นเป็นว่ารุ่นสมัยเก่าๆเนาะเพิ่นก็มีขายอยู่ร้านไทยเฮาก็ตองกันเลยแบบบ้านเฮาเลยหอมกาแฟนี่หอมแท้ๆเด้อใครบ่รู้จักก็ซื้อมากินแล้วมึงเด้อกาแฟยี่ห้อนี้นะคนเป็นของฝรั่งต้องให้มันตองลงไปละโอเคต้องให้มันเบิดมันบ่กาแฟฝรั่งพี่น้องโอเคน้ำเฮาก็คนละวิธีอันสำหรับผู้เดียวบ่ได้ต้มหลายเพราะว่าเขากินผู้เดียวน้ำคนอาจจะเอาบาบูใส่แล้วพี่น้องมันจะค่อยติดกันโอเคใส่ลงไปต้มประมาณ3 นาทีนี่3 นาทีแล้วถ้าต้มโดนหลายมันเละมันจะเละ3 นาทีพอดีแน่นๆแซ่บโอเคมันเป็นร้อยเป็นจังได๋เป็นตัวร้อยหนาขึ้นมาต้มปลาไว้3 นาทีโอเคคือต้มไปก่อนเฮาก็เฮ็ดกาแฟเนาะโอเคเฮาก็มาใส่นมข้นอันนี้นมข้นที่ว่าเฮ็ดเนื้อไว้ใส่อีกก็ได้ว่าเข้าตู้เย็นไว้เนาะพอจะมาใส่อีกใส่เบิดเท่าไหร่เห็นบ่ต้องใส่น้ำตาลเด้อถ้าใส่น้ำตาลก็ใส่พามชูเกอร์ใส่ลงไปค่อยโปะก็สิใส่พามซูเกอร์ตายนี่กินได้2-3 คนเราเห็ดซื้อคนอื่นมาแซ่บมาเห็ดเอาเองที่นี่ก็ซิมเดิมทำมันพอใส่พามซูเกอร์ตายแซ่บดีเป็นบอกเพื่อนภาพชูเกอร์เด้อเอาภาพชูเกอร์ใส่ก่อน1แล้วก็ใส่ก่อน1ใส่2 ก่อนใส่2 ก่อนภาพชูเกอร์มันจะเคยนัวเห็ดภาพชูเกอร์ที่ซื้ออยู่ไทยแลนด์มาร์เก็ตได้พี่น้องเด้อก็บายของไทยแลนด์มาร์เก็ตไม่ใช่แบบโอเคแต่เพิ่นนัวภาพชูเกอร์นี่มันสิมีแบบอันนั้นความเผ็ดของความหวานของเพิ่นเป็นความเค็มออกหน่อยนึงมันเทสตี้เป็นแบบแซ่บนัวเลยตามซุปก็คือตามก็คือซุปเกอร์ขาวให้มันที่แบบของเค็มมาตัวเขาให้มันขาวเนาะอันนี้มันของแปลกกินมันเฮาก็บ่เสียใจบ่เฟี้ยวเกี้ยวตีเนาะพี่น้องเนาะโอเคกาแฟนมเย็นกันแล้วข่อยมักบาโบข่อยต้องใส่บาโบมักหลายก็ใส่หลายพี่น้องเด้ออันนี้ตามใจสอบอันนี้โอเคให้เพิ่นหน่อยนึงเพิ่นเป็นสามีเอาละก็เพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่มักว่าโบราณเฮาก็ใส่น้ำก่อนลงก่อนเย็นๆโอเค
เลยพี่น้องเลยใส่เย็นๆกันเลยโอเคนี่กาแฟน้ำเย็นเขาเรียกนะขอกเสร็จเลยพี่น้องจะแซ่บโบราณทันวันซื้อข้าวแซ่บเขาเฮ็ดเองกินเองเด้อเต็มกระป๋องก็ยังมีเสิร์ฟอีกเทื่อนึงมื้ออื่นเช้ากินต่อให้เฮาพักเพราะว่าจะออกไปนอกไปหาเฮ็ดที่บ้านมันบ่ต้องการเวลาเฮากินกาแฟบาโบเฮาต้องใส่กอดรูดใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อไปลงไปใหญ่ๆจะเคยจิบสบายไปแซ่บไปพี่น้องมาเด้อกินกาแฟมันเย็นมันข่อยมันดิสเอาไปนอกไปอยากซื้อเพราะว่ามันเขาเฮ็ดบ่แซ่บเขาเฮ็ดเอาเองเห็นบ่เด้แซ่บสุดใจ Cheers I smell coffee bubble Cheers แซ่บพี่พายพี่น้องออกไปนอกเข้าไปเบิ่งอากาศข้างนอกงามๆวิธีคนอเมริกาคนลาวอเมริกาอยู่ประเทศเข้าไปเบิ่งไปชมเด้ออากาศโอเคบ๊ายบาย